สวัสดีวัยรุ่นจอฟฟี่บาว่า 33rd Lane House มาเริ่มต้นด้วยการแนะนำสถานีก่อนนะครับจอฟฟี่บาว่าเกิดปี 1919 ที่โคลัมโบประเทศศรีลังกาซึ่งตอนนั้นเนี่ยศรีลังกาเนี่ยเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษอยู่นะศรีลังกาเนี่ยคือประเทศที่อยู่ใต้ประเทศอินเดียอีกทีหนึ่งเนาะอยากให้ทุกคนลองจินตนาการนะครับเป็นประเทศที่แบบว่าเป็นป่าหน่อยๆมีความเป็นธรรมชาติสูงพวกสถาปัตยกรรมหรือว่าอาคารพื้นถิ่นเนี่ยเป็นหลังคาจั่วเพราะว่าอยู่ในภูมิประเทศเขตร้อนชื้นนะเนาะเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมเข้มข้นมากอิทธิพลจากวัฒนธรรมและภูมิประเทศเหล่านี้ก็มีผลต่อลุงบาว่าเช่นกันส่งผลมาอยู่ในงานออกแบบของเขาด้วยผมก็ไม่เคยไปหรอกนะครับผมก็เอารูปมาจากอินเทอร์เน็ตนี่แหละ ลุงบาว่าเนี่ยนะครับตอนแรกเขาเรียนจบเป็นทนายคือพ่อเขาเป็นทนายเนาะที่ฐานะร่ำรวยในระดับหนึ่งเขาก็เป็นเด็กอ่ะเขาก็เรียนตามพ่อแหละเรียนเป็นทนายตามภาษาเนาะเสร็จแล้วช่วงหนึ่งเขาชีวิตหักเหแม่เขาเสียไปเขาก็เศร้าแหละเขาก็ออกเดินทางนะครับท่องเที่ยวไปแถบตะวันตกทั้งหมดเลยอเมริกายุโรปมาจบลงที่อิตาลีเขาสปาร์กจอยกับอิตาลีมากๆเลยเขาชอบสวนอิตาลีนะครับเขาชอบมากเขาปักหลักตั้งฐานที่อิตาลีอยู่แล้วแต่ว่าชะตาไม่เป็นใจเขาก็ต้องกลับมาอยู่ที่ศรีลังกาเหมือนเดิมพอกลับมาอยู่ที่ศรีลังกาปั๊บเนี่ยยังติดใจอิตาลีอยู่นะครับยังชอบสวนอิตาลีอยู่ก็พยายามจะสร้างสวนอิตาลีที่มันเหมาะสมกับภูมิอากาศภูมิประเทศของศรีลังกาให้มันเข้ากับประเทศที่เขาอยู่เนาะตอนเนี้ยลุงบาว่าอยากออกแบบแล้วเซียนแล้วอยากเป็นสถาปนิกแล้วเขาก็เริ่มไปฝึกงานก่อนนะครับเสร็จแล้วพอไปฝึกงานเนี่ยเขาก็รู้ว่าความรู้ไม่พอใช่ไหมจะเป็นสถาปนิกได้เนี่ยหาความรู้เลี่ยไล่ปลายทางแล้วไปเป็นสถาปนิกเลยเนี่ยก็คงจะไม่ได้เขาเลยไปเรียนต่อนะครับที่ AA ประเทศอังกฤษเนาะเป็นเด็กสถาปัตย์อังกฤษอยู่กลับมาทำงานอีกทีนึงเป็นสถาปนิกเต็มตัวเมื่ออายุ38 ปีคุณลุงบาว่านะครับเสียชีวิตเมื่อปี 2003 อายุ 83 ปีเนาะจากไปด้วยความเป็นตำนานของสถาปนิกศรีลังกาเลยทีเดียวเขาสามารถทำให้ความรู้สถาปัตยกรรมแบบตะวันตกมาผสมรวมกับสถาปัตยกรรมพื้นถิ่นของลังกาได้อย่างมีชีวิตชีวาจำยังไงไปดูกันบ้าน 33rd Lane House หรือว่าบ้านซอย 33 33rd Lane เนี่ยนะครับก็เป็นชื่อซอยนั่นแหละเป็นบ้านของลุงบาว่าเองด้วยเนาะอยู่ที่โคลัมโบศรีลังกาเหมือนกันนะครับสร้างเสร็จปี 1960มีพื้นที่ประมาณ558 ตารางเมตรเนาะตอนแรกอะตรงนี้มันเป็นห้องแถว4ห้องลุงบาว่าก็เขาก็ซื้อแค่ห้องเดียวแล้วก็ทำเป็นออฟฟิศทำงานอะไรของเขาไปเนาะต่อมาเจ้าของก็ขายให้ลุงบาว่าหมดเลยทั้ง4คูหาแกก็เลยจัดการรีโนเวทใหม่หมดเป็นทั้งบ้านทั้งที่ทำงานไปด้วยแล้วก็เติมปรับปรุงมาเรื่อยๆนะครับจนเป็นผังแบบนี้อธิบายผัง อย่างเยอะ เริ่มต้นด้วยทางเข้านะครับทางเข้าบ้านเนี่ยจะมี2ทางเนาะส่วนด้านหน้าอาคารจะเป็นประมาณนี้มันก็จะดูแบบว่าไม่เป็นหนึ่งเป็นเดียวกันนะเพราะเขารีโนเวทจากอาคารเก่านะครับอันนี้คือถนนในซอยนะครับมันก็เหมือนซอยในประเทศไทยอ่ะซอยบ้านซอยหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็จะมีที่จอดรถแบ่งเป็น2ฝั่งที่จอดรถฝั่งแรกเนี่ยเป็นที่รถของแขกอีกที่จอดรถฝั่งหนึ่งคือที่รถของเจ้าของบ้านเองถ้าเกิดว่าเราเดินเข้ามาจากประตูทางเข้าตรงกลางเนี่ยเราจะมาเจอกับห้องนั่งเล่นห้องรับแขกแล้วก็ที่รับทานอาหารบรรยากาศก็จะโปร่งๆแบบนี้ผนังสีขาวพื้นเป็นกระเบื้องอิฐสีส้มๆแบบนี้นะครับเสร็จแล้วจากพื้นที่รับแขกพื้นที่นั่งรับทานอาหารตรงกลางบ้านเนี้ยจะมีสวนอยู่รอบพื้นที่นี้เนาะถัดจากพื้นที่รับแขกนะครับก็จะเป็นพื้นที่ห้องครัวแล้วก็มีห้องน้ำอยู่ด้านนอกส่วนที่ติดกับห้องลิฟวิ่งเลยเนี่ยเดินลึกเข้ามาหน่อยก็จะเป็นห้องนอนของแขกเนาะที่มีห้องน้ำอยู่ภายในแน่นอนว่าห้องนอนแขกก็จะมีสวนอยู่ด้วยนะครับเราจะเห็นแล้วว่าบ้านหลังเนี้ยมีสวนเต็มไปหมดเลยพื้นที่ส่วนแรกของบ้านเนี่ยนะครับเราจะเห็นสวนได้เต็มไปหมดแม้แต่ห้องน้ำก็ยังเห็นสวนคิดดูดิกลับไปที่ทางเข้าอีกฝั่งหนึ่งเนาะถ้าเกิดว่าเราเดินปื๊ดเข้ามาเราจะพบกับที่จอดรถแหละแล้วก็โฟเย่เป็นโฟเย่ที่ไม่ธรรมดานะครับมันเป็นโฟเย่กึ่งภายนอกนะคล้ายๆกับที่นั่งพักวางของเปลี่ยนรองเท้าอะไรอย่างนี้เนี่ยดูดิเห็นต้นไม้ไหมล่ะเป็นที่นั่งในบ้านที่อยู่ภายนอกเจ๋งไหมที่นั่งในบ้านที่อยู่ภายนอกถ้าเกิดว่าเราเดินเข้าไปในประตูข้างๆตรงเนี้ยเราก็จะไปพบกับบันไดแล้วก็สามารถเดินเข้าไปหาพื้นที่นั่งเล่นรับแขกตอนแรกได้เนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราเดินขึ้นบันไดขึ้นมาเดินขึ้นมาปุ๊บก็จะพบกับพื้นที่ชั้น2ซึ่งเป็นพื้นที่นั่งเล่นกว้างๆเลยเนาะบรรยากาศก็จะชิลๆประมาณนี้โปร่งๆหน่อยเนาะมีห้องนอนเล็กๆด้วยนะครับแน่นอนว่าต้องมีสวนนะครับมีสวนชั้น2เนาะมีระเบียงอะไรแบบนี้นะครับถ้าเราเดินขึ้นไปอีกนะครับก็จะคราวนี้ก็จะเป็นชั้น3แล้วชั้น3เนี่ยจะเป็นพื้นที่แบบว่านั่งเล่นชิลๆเลยจะเป็นพื้นที่กินเบียร์ชิลๆก็ได้เนาะบรรยากาศก็จะสบายๆแบบนี้แน่นอนว่าสวนเนี่ยครับมีอยู่ทุกที่นะเต็มไปหมดนะครับเห็นตรงนั้นไหมเนี่ยที่เคบุรีดูดิชิลขนาดไหน เราสามารถเดินขึ้นไปอีกนะครับเป็นชั้นดาดฟ้าเนาะ
ชั้นดาดฟ้าเนี่ยก็จะอยู่บริเวณนี้ข้างบนอันนี้คือรูปตัดนะครับชั้นดาดฟ้าก็จะมองเห็นหลังคาบ้านหลังอื่นๆเลยเนาะเป็นพื้นที่นั่งพักนั่งเล่นอยู่เหมือนกันนะครับหมดด้านบนลงบันไดกลับมาที่โฟเย่ด้านล่างฟึบเราก็จะเดินต่อมาเรื่อยๆก็จะมีสวนเป็นจังหวะอยู่รายทางนะครับเราสามารถเห็นรากไม้เห็นต้นไม้ได้ระหว่างทางการเดินเข้ามาส่วนในของบ้านพอเราเดินมาถึงสุดปลายทางปุ๊บเราจะเจอกับบ่อน้ำแล้วก็ที่นั่งพักชิลๆนี่เป็นบ่อน้ำที่มีประติมากรรมหัวม้าวางอยู่มันเหมือนกับว่าเราเดินทึบๆมาอยู่แล้วก็จะมาเจอแสงสุดท้ายที่ปลายทางอะไรแบบนี้เนาะไอหัวม้านี่ก็คือเพิ่มความเท่ของสเปซนั่นเองเนาะแล้วก็มีเสาที่ไม่ได้เป็นเสาสตรัคเจอร์เนาะเป็นเสาตกแต่งนะครับเนี่ยเราดูดีเรามีที่นั่งพักชิลๆอยู่ตรงสวนอยู่ตรงอะไรแบบนี้อันนี้คือเป็นมุมมองที่ถ้าผมเข้าไปยืนในบ่อเนาะเห็นทางขวามือที่ไหมมีรากไม้โผล่ขึ้นมาเต็มไปหมดเลยตอนที่เราเดินผ่านมานะครับมันไม่ได้มีแค่ทางเดินอย่างเดียวเนาะมันจะมีห้องแม่บ้านแล้วก็ห้องครัวหลักของบ้านแน่นอนว่าห้องแม่บ้านก็ยังมีสวนเลยโอ้ขนาดแม่บ้านยังมีสวนนะพอเดินถัดมาอีกนะครับก็จะเป็นห้องนั่งเล่นหลักของบ้านแหละแน่นอนว่าก็ต้องมีสวนนะครับซึ่งเป็นโซน private ของบ้านเนาะแล้วก็มีห้องสมุดนะครับที่สามารถมองออกไปเห็นบ่อน้ำหัวม้าเมื่อกี้เนาะอันนี้เป็นรูปที่ฮิตมากถ้าเสิร์ชชื่อบ้านหลังนี้รูปนี้จะเห็นเยอะที่สุดเนาะเป็นมุมที่เฟี้ยวมีความเฟี้ยวสูงสุดเลยอันนี้คือภาพมุมมองจากด้านหลังนะบ้านของบาว่าเนี่ยมันมีสวนอยู่ใกล้ๆชิดกับพื้นที่ภายในตลอดเวลาเลยเนาะถัดจากห้องนั่งเล่นตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนหลักของคุณลุงบาว่าเองแล้วแน่นอนว่าขาดไม่ได้เลยมันต้องมีสวนอยู่เสมอนะครับหลังจากนั้นถ้าเราเดินลึกขึ้นมาหน่อยเราจะมาเจอ living room อีกห้องหนึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีนึงนะว่าทำไมต้องมี living room 2 ห้องนะครับข้างๆ living room ก็เป็นห้องรับประทานอาหารภายนอกเนี่ยก็มีห้องเก็บของเนาะพอเป็นพื้นที่หลังบ้านนั้นเนี่ยสวนจัดเต็มสวนใหญ่เลยสวนเบลเลอร์เลยพอมาดูข้างในก็จะมีพระพุทธรูปการตกแต่งแบบวัฒนธรรมของศรีลังกาเขาอะนะครับหน้าต่างตรงนี้มองออกไปก็เห็นสวนเห็นต้นไม้นะครับมีห้องรับประทานอาหารเนาะถัดจากห้องนั่งเล่นก็จะเป็นห้องทำงานแล้วก็มีห้องนอนลับเอาไว้ให้ใครนอนวะคุณลุงอาจจะทำงานเหนื่อยแล้วก็นอนเองก็ได้นะครับแน่นอนว่าห้องทำงานและห้องนอนลับข้างหลังเนี่ยก็ต้องมีสวนส่วนตัวอีกเหมือนกันพร้อมกับมีบ่อน้ำด้วยนะครับมาวิเคราะห์บ้านกันดีกว่าอย่างที่เราเห็นนะครับความน่าสนใจของบ้านหลังนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ที่รูปร่างหน้าตาภายนอกมันอยู่ที่พื้นที่ภายในนะครับมาดูกันก่อนเลยส่วนแรกเนี่ยส่วนข้างหน้าเนี่ยเป็นส่วน Public ของบ้านส่วนรับแขกเนาะแขกไปใครมาก็จะมาอยู่ส่วนบริเวณนี้ส่วนที่2ก็คือส่วน private ก็คือส่วนที่คุณลุงบอกว่าเขาอยู่เองนะครับกินพื้นที่จากตรงจะลดหน้าสุดไปถึงหลังสุดเลยเนาะขอบเขตการใช้สอยของคนภายนอกเนี่ยก็จะจำกัดอยู่ที่ส่วน Public นี่แหละก็จะอยู่ที่บริเวณนี้สามารถเดินขึ้นชั้น2ชั้น3ได้เนาะส่วนเจ้าของบ้านเนี่ยก็ใช้พื้นที่ชั้น1ยาวไปถึงข้างหลังทั้งหมดนะครับซึ่งพื้นที่ภายในเหล่านี้เนี่ยจะมีพื้นที่สีเขียวหรือว่าต้นไม้เนี่ยสอดแทรกอยู่เต็มไปหมดต้นไม้เพียบเลยเนาะไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนของบ้านก็ตามเนี่ยเราสามารถมองเห็นสวนได้เต็มไปหมดนะครับนอกจากจะมองเห็นสวนแล้วเนี่ยเรายังสามารถเข้าไปใช้พื้นที่สวนนั้นได้อย่างง่ายดายด้วยเนาะลุงบาว่าเนี่ยครับสามารถจัดการพื้นที่ธรรมชาติหรือพื้นที่สีเขียวเนี่ยให้สามารถกลมกลืนกับพื้นที่ใช้สอยภายในได้อย่างลงตัวเนาะโดยวิธีคิดเนี่ยเริ่มต้นจากตำแหน่งของต้นไม้เดิมของไซต์นะครับดูว่าจะเก็บต้นไหนต้นใหญ่ๆพวกเนี้ยเป็นต้นไม้เดิมของไซต์ทั้งหมดเนาะแล้วก็เลือกว่าจะเก็บต้นไหนและจะเอามาใช้อย่างไรกับพื้นที่ภายในหลังจากนั้นเนี่ยก็ใช้วิธีการเจาะหรือการเปิด enclosure ทางด้านบนเนาะเจาะหลังคานี่แหละมันทำให้เกิดขอดเล็กๆซึ่งเป็นพื้นที่ภายนอกแต่ว่าอยู่ภายในบ้านการทำแบบนี้มันทำให้เกิดพื้นที่สวนที่สามารถปลูกต้นไม้ใกล้ๆกับพื้นที่ภายในบ้านได้นะครับมันสามารถมองเห็นและสามารถเข้าไปใช้พื้นที่สวนในขอบนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเนาะเนี่ยมันก็จะเห็นว่าเป็นรูด้านบนถูกเจาะขึ้นไปเนี่ยถ้ามองจากข้างบนลงมาก็จะเห็นว่ามีช่องเชิ่งเต็มไปหมดนะครับอีกวิธีการหนึ่งก็คือการแบ่งแบตเตอรี่ด้วยแมททีเรียลพื้นลองสังเกตที่พื้นทางเดินกับพื้นคอร์ดดูดิเขาใช้วัสดุที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเนาะคืออาจจะเป็นเรื่องฝนเรื่องสภาพอากาศอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับมันทำให้เซนส์ของสเปซเนี่ยยังคงความเป็นภายในภายนอกชัดเจนอยู่นะแต่ว่ามวลรวมของสเปซนะครับมันหลอมรวมกันไปหมดแล้วเนาะปะปนกันเป็นเรื่องเดียวกันไปหมดลองดูนะครับเห็นไหมว่าทางเดินเนี่ยเขาใช้เป็นพื้นสีขาวเนาะพื้นที่ที่เป็นคอร์ดเนี่ยเขาจะใช้เป็นแมททีเรียลอื่นเป็นหินเป็นกรวดเป็นดินอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปเนาะลองดูห้องนั่งเล่นตรงนี้ดิเห็นไหมพื้นที่ภายในก็จะเป็นกระเบื้องอิฐสีแดงเนาะส่วนพื้นที่ภายนอกเนี่ยก็จะเป็นกรวดดินแล้วก็เป็นบ่อน้ำใช่ไหมเนี่ยห้องเล่นตรงนี้นะครับมันเอี้ยวตัวนิดเดียว
ก็ออกไปสู่ภายนอกแล้วใช่ปะพอเอี้ยวตัวนิดนึงกลับมาก็เข้ามาสู่ภายในแล้วความเป็นภายนอกภายในแบบนี้มันสร้างบรรยากาศให้กับการอยู่อาศัยมากเนาะบ้านเขาเลยดูไม่น่าเบื่อนะครับมันเหมือนว่าเราอยู่นอกบ้านตลอดเวลามันเหมือนเราไปเที่ยวมันเหมือนเราไปพักผ่อนตลอดเวลาอะไรแบบนี้เจ๋งการเจาะคอร์ดเล็กๆในบ้านนี้มันช่วยในการระบายอากาศหรือว่าเรื่อง ventilation เนาะมันทำให้พื้นที่ภายในเนี่ยมีความโปร่งมากขึ้นในขอบเขตที่ดินที่มีจำกัดเนาะพอบ้านทะลุปลุกโปร่งไปหมดอะอากาศมันก็ไหลเวียนได้ดีแหละห้องนั่งเล่นก็จะแบบว่าดูโปร่งๆสว่างๆแบบนี้โดยที่ไม่ต้องเปิดไฟเลยนะครับแต่ว่าข้อเสียก็มีนะครับคือการที่เอาไอเดียเรื่องพื้นที่สีเขียวหรือพื้นที่สวนเนี่ยเข้ามาไว้ในตัวบ้านเนี่ยมันก็ทำให้ห้องเล็กลงแต่ว่ามันน่าอยู่สุดๆเลยเนาะต้นไม้รัวๆเต็มไปหมดเลยเรื่องฝนสาดและเรื่องยุงเนี่ยนะถูกคิดไว้อยู่แล้วว่าจะควบคุมพื้นที่แบบไหนให้ยุงเข้าได้ให้ฝนสาดได้ลองดูที่ผังนะจะมีแต่บริเวณห้องนั่งเล่นเนี่ยแหละแล้วก็เชื่อมต่อยาวไปถึงทางเข้าบ้านที่จะไม่ได้มีการควบคุมการปิดเปิดนะที่เหลือจะมีประตูมีหน้าต่างควบคุมการปิดเปิดไปทั้งหมดเนาะเพราะฉะนั้นเรื่องฝนเรื่องยุงเนี่ยก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเพราะว่าเราสามารถควบคุมได้เนาะนั่นจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ต้องมีห้อง living room 2 ห้องตรงนี้เนาะห้องนึงเอาไว้ใช้ในจังหวะที่อยากอยู่ภายนอกอีกห้องนึงเอาไว้ใช้ในจังหวะที่มืดแล้วยุงเยอะหรือว่าฝนตกอะไรแบบนี้สเปซแบบลุงบาว่านะครับเป็นสเปซที่เหมาะกับสภาพอากาศของ tropical มากๆแบบร้อนชื้นน่ะซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยมันเป็นการสร้างแนวทางใหม่ในการออกแบบสถาปัตยกรรมเลยทีเดียวเนาะคือเป็นการทำลายขอบเขตระหว่างภายในและภายนอกทำให้กลมกลืนกันระหว่างแลนด์สเคปและก็อาคารประเด็นพวกนี้แหละครับทำให้ลุงบาว่าเนี่ยเป็นสถาปนิกในตำนานของประเทศศรีลังกานอกเหนือจากเรื่องสเปซแล้วนะการเลือกใช้วัสดุและการตกแต่งเนี่ยก็จะมาจากวัสดุพื้นถิ่นของศรีลังกาเองด้วยบ้านของบาว่าเนี่ยเราดูจากรูปที่ผมเอามาให้ตอนต้นเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามีความวินเทจสูงเนาะรู้สึกถึงความเป็นพื้นถิ่นมากๆแต่ก็ดูทันสมัยด้วยในจังหวะเดียวกันเฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งก็มีความไม่ซ้ำกันเลยนะครับมันดูมีความมีชีวิตชีวาไปหมดอะทั้งประติมากรรมภาพวาดอะไรต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะหัวม้า แต่สิ่งที่ผมชอบนะชอบเหลือเกินของงานลุงบาว่าเนี่ยคือการเขียนแบบ architectural drawing เนี่ยแหละถึงแม้ว่าแบบที่ผมเอามาเนี่ยมันไม่ใช่แบบจริงของคุณลุงบาว่านะเป็นแบบที่รีไวซ์ขึ้นมาใหม่นะครับเพราะแบบจริงของคุณลุงเขาปลวกกินหมดแล้วลองดูแบบพอเราดูปั๊บเรารู้เลยว่าอันไหนต้นไม้ใหญ่อันไหนต้นไม้เล็กตรงไหนบ่อน้ำตรงไหนเฟอร์นิเจอร์เป็นลักษณะอย่างไรมีทั้งพรมผ้าปูเตียงชั้นวางของแมททีเรียลพื้นอะไรต่างๆพวกนี้ถูกแสดงผ่านแบบทั้งหมดนะครับแน่นอนว่ารูปตัดก็มีความละเอียดไม่แพ้กับผังเช่นกันนะครับเขาใส่บรรยากาศลงไปใส่รายละเอียดต่างๆในแบบลงไปทั้งหมดเนี่ยมันทำให้แบบของเขาเนี่ยสื่อสารความมีชีวิตชีวาของบ้านนั้นได้ดีมากๆดูดิตรงเนี้ยกลมๆตรงเนี้ยสังเกตไหมมันคืออะไรมันคือไหตรงทางเดินเป็นส่วนตกแต่งอ่ะที่ยกมาวางเฉยๆเขาก็คิดมาแล้วยังอุตส่าห์เขียนเข้ามาในแบบเพื่อให้สร้างบรรยากาศให้มันเกิดขึ้นในผังให้ได้อะไรแบบนี้นะครับเนี่ยคือมิติของการ presentation มันทำให้เราสามารถเข้าใจจินตนาการของผู้ออกแบบเนาะถ้าเรานะครับในฐานะนักเรียนในฐานะสถาปนิกเนาะถ้าเราทำแบบได้ดีเนี่ยแบบเรามันก็สื่อสารไปถึงลูกค้าหรือว่าผู้ว่าจ้างของเราได้ดีมากๆด้วยเช่นกันมันทำให้เขาเข้าใจเรามากขึ้นเนาะแล้วที่สำคัญคือมันทำให้เราเข้าใจด้วยว่าสิ่งเราออกแบบเนี่ยในความเป็นจริงแล้วสเปซมันจะเป็นแบบไหนบรรยากาศจะเป็นอย่างไรที่มันงานอาร์ตชัดๆงานของลุงบาว่านะครับยังมีอีกหลายหลังหลายอาคารมากๆเลยเนาะลองไปหาดูหาอ่านเอาก็ได้นะครับส่วนวัยรุ่นคนไหนเนี่ยจะเอาไอเดียนี้ไปปรับใช้กับงานออกแบบของตัวเองกับโปรเจกต์ของเราเนี่ยก็ลองดูได้นะแต่ผมแนะนำว่าให้วิเคราะห์บริบทวิเคราะห์ไซส์ดีๆหนักๆด้วยนะครับก่อนจากกันไปผมขอบคุณจานเนสที่ให้คำปรึกษาในการทำเคสสตัดดี้บ้านหลังนี้นะครับเพราะว่าเขาทำทีสิทธิ์เกี่ยวกับลุงบาว่าเนาะผมอ้างอิงทีสิทธิ์เขาไว้ใน description นะครับแค่นี้แหละสวัสดี